สวัสดีค่ะรองศาสตราจารย์ดร.รัศมีชูทรงเดชจากภาควิชาโบราณคดีคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์หรือ pre-history เนี่ยก็หมายถึงว่าเรื่องราวการศึกษาเรื่องราวของคนเนี่ยนะคะคนหรือว่าสังคมวัฒนธรรมเนี่ยก่อนที่จะมีการประดิษฐ์คิดค้นตัวหนังสือค่ะอันนี้ก็คือเป็นศัพท์กว้างๆนะคะในคำนิยามอันนี้คือถ้าสมมติว่าในหลักสากลเนี่ยนะคะก็คือตั้งแต่ก่อนคือเกิดบรรพบุรุษของมนุษย์ขึ้นครั้งแรกนะคะก็คือประมาณถ้าเทียบสากลก็คือประมาณ3 ล้านกว่าปีเกือบ4 ล้านเนี่ยปีมาแล้วจนกระทั่งถึงประมาณสัก 3,000 กว่าปีมาแล้วในสากลนะคะสำหรับประเทศไทยเนี่ยเราก็ใช้หลักฐานเทียบเคียงแบบนั้นก่อนแต่ว่าหลักฐานของเราเนี่ยก็คือหลักฐานของที่เราคิดว่าเป็นเครื่องมือหินกระเทาะเราก็สันนิษฐานว่าอายุประมาณ 500,000 ปีถึงพุทธศตวรรษที่ 11ยังไม่มีร่องรอยของการประดิษฐ์คิดค้นตัวหนังสือหรือว่ามีการใช้หนังสืออย่างกว้างขวางนะคะตัวหนังสือที่อาจจะเขียนไว้บนแผ่นหินหรืออะไรแบบนี้ที่เป็นจารึกอย่างนี้ค่ะที่เก่าที่สุดเนี่ยนะคะก็คือหลักฐานของซากฟอสซิลอะค่ะที่คิดว่าอาจจะเป็น Homo erectus นะคะแล้วก็พวกฟอสซิลของสัตว์เนี่ยซึ่งพวกนี้เนี่ยก็คืออายุเนี่ยก็คือน่าจะเป็นล้านกว่าปีนะคะฟอสซิลอันนี้ก็คือเจอที่ลำปางนะคะเจอที่โคราชอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอายุเนี่ยจะร่วมสมัยกับเราส่วนเครื่องมือหินเนี่ยนะคะเราไม่เคยมีการกำหนดอายุชัดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้การประมาณการเนี่ยจากอาจารย์ชินอยู่ดีเนี่ยท่านก็ประมาณว่า 500,000 กว่าปีนะคะเครื่องมือหินกระเทาะอันนี้ที่เก่าที่สุดนะคะถ้าเป็นที่ใหม่ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นหลักฐานในสมัยเหล็กนะคะก็คือการใช้เหล็กแล้วอย่างแหล่งโบราณคดีบ้านดอนตาเพชรเนี่ยก็เข้ามาสู่พุทธศตวรรษที่ 2หรือบ้านเชียงเนี่ยที่เป็นหม้อเขียนสีเนี่ยก็คือประมาณ2เนี่ยค่ะสมัยก่อนประวัติศาสตร์หรือว่า prehistory เนี่ยนะคะก็คือก่อนที่จะมีประวัติศาสตร์หลักการเนี่ยก็คือใช้ตัวหนังสือการปรากฏตัวหนังสือครั้งแรกเนี่ยเป็นหลักแต่การสมมุติว่าเกิดตัวหนังสือแล้วอ่านไม่ออกเราก็เรียกตรงนั้นว่า proto history อย่างเช่นเมืองฮารัปปาเนี่ยนะคะที่เจอตัวจารึกแต่ว่าอ่านไม่ออกก็ยังจัดอยู่ในสมัยกึ่งก่อนประวัติศาสตร์ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะคิดว่าเป็นสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยต้องเจอจารึกอย่างกว้างขวางนะคะอันนี้เป็นหลักง่ายๆทีนี้ในสากลเนี่ยการแบ่งระยะเวลาก่อนประวัติศาสตร์มาถึงสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยก็ใช้การค้นพบเหมือนกับบรรพบุรุษของมนุษย์ครั้งแรกนะคะที่เจอที่แอฟริกาเนี่ยซึ่งหลักฐานทางอายุทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือประมาณ3 ล้านกว่าปีมาแล้วนะคะแล้วมาจบลงด้วยการปรากฏอักษรริมก็คือในสมัยของอาณาจักรซูเมเรียนซึ่งอายุประมาณ 6,500 ปีมาแล้วในหลักสากลนะคะสำหรับของประเทศไทยเนี่ยนะคะหลักฐานที่ปรากฏครั้งแรกเนี่ยก็คือเครื่องมือหินกระเทาะซึ่งท่านอาจารย์ชินอยู่ดีก็ไปเปรียบเทียบกับทั้งทางยุโรปแอฟริกาแล้วก็ทางจีนเนี่ยอาจารย์ก็ใช้อายุแกนเนี่ยกลางๆประมาณ 500,000 ปีมาแล้วนะคะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเราและตอนเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ก็คือการเจอจารึกนะคะจารึกที่ทั้งศรีเทพที่ปราสาทเขาน้อยปราจีนบุรีเนี่ยนะคะก็คือประมาณพุทธศตวรรษที่ 12ทีนี้ในหลักเกณฑ์เนี่ยของสากลเนี่ยนะคะเขาใช้ตัวหนังสือแต่หลายสำนักคิดก็มองว่าตัวหนังสือเนี่ยนะคะมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวแทนของการบอกถึงลักษณะความเจริญทางวัฒนธรรมดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมองสังคมและวัฒนธรรมเป็นหลักแทนการใช้ตัวหนังสือเวลาที่จะเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์และเรียกคำนิยามเนี่ยก็คือสังคมที่ซับซ้อนทีนี้กรณีที่เรามองก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทยเนี่ยนะคะเมื่อเราศึกษามากขึ้นเนี่ยเราก็พบว่าข้อมูล
ของแต่ละพื้นที่ในประเทศไทยก็คือแต่ละภูมิภาคเนี่ยพัฒนาการของสังคมและวัฒนธรรมเนี่ยไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นอย่างกรณีของภาคกลางกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยการเข้าสู่สมัยหรือยุคประวัติศาสตร์เนี่ยจะเข้าเร็วกว่าเช่นพุทธศตวรรษที่12นะคะเริ่มมีหลักฐานของการติดต่อจากอินเดียและต่อมาก็คือรับพุทธศาสนาแล้วภาคเหนือยกตัวอย่างเช่นในเชิงเปรียบเทียบนะคะในช่วงระยะเวลาเดียวกันเนี่ยก็คือยังเป็นวัฒนธรรมโลงไม้อยู่เลยอันนั้นก็คืออยู่ในยุคเหล็กนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยในตอนนี้นักโบราณคดีก็มองความแตกต่างแล้วก็เห็นว่าพัฒนาการเนี่ยไม่เท่ากันซึ่งจุดนี้เนี่ยจริงๆแล้วทำให้มีความน่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นเสน่ห์ของวิชาโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์ที่เราพยายามอธิบายความแตกต่างและความหลากหลายคือการดำเนินงานก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทยเนี่ยนะคะเริ่มในสมัยรัชกาลที่6นะคะก็มีเนื่องจากฝรั่งเนี่ยนะคะเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยเริ่มเข้ามาละตั้งแต่รัชกาลที่5แต่ทีนี้ในสมัยรัชกาลที่6เนี่ยมีการจัดตั้งสยามสมาคมนะคะสยามสมาคมเนี่ยก็เป็นศูนย์รวมของชาวต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วเขาก็มาอยากสนใจเรื่องของประเทศไทยว่ามีความเป็นมายังไงและในช่วงระยะเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็มีสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบูรพาทิตนะคะมีการตั้งสมาคมต่างๆในกลุ่มของประเทศอาณานิคมฉะนั้นเนี่ยกรณีประเทศไทยเนี่ยก็เกิดการตั้งสมาคมที่ฝรั่งในที่ทำงานเนี่ยในนั้นเขาก็ไปสำรวจบางคนเนี่ยนะคะอย่างเช่นชาวฝรั่งเศสเนี่ยก็เจอผ้าเขียนสีที่ภาคใต้เจอขวานหินกระเทาะเจอภาชนะดินเผาเขาก็เลยเอามาคุยกันและเป็นจุดเริ่มต้นแล้วเริ่มเขียนในวารสารของสยามสมาคมนี่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยท่านก็เป็นเหมือนกับผู้อุปถัมภ์นะคะท่านก็เข้ามารับรู้ตรงนี้ด้วยก็เลยทำให้เกิดการเริ่มค้นคว้าในเรื่องนี้นะคะความชัดเจนเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาก็คือในสมัยรัชกาลที่7เนี่ยนะคะพระยามหินเนี่ยก็คือได้รับจดหมายจากชาวฮอลันดานักโบราณคดีชาวฮอลันดาที่ชื่อคัลเลนเฟลนะคะซึ่งเขียนมาบอกว่าอยากจะเข้ามาสำรวจในช่วงเวลานั้นเนี่ยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยท่านก็อยู่ในหอวัชิรยานนะคะท่านก็ไม่ได้คือยังไม่เคยเจอกันเลยนะคะซึ่งตอนหลังเนี่ยท่านก็จะได้เจอตอนที่ท่านลี้ภัยไปอยู่ปีนังนะคะแล้วช่วงเวลานั้นเนี่ยท่านก็ได้สนพระทัยมากๆเลยในการค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของก่อนประวัติศาสตร์และคำว่าก่อนประวัติศาสตร์เริ่มบัญญัติโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพในหนังสือสารสมเด็จเป็นครั้งแรกที่ท่านเล่าเรื่องให้ฟังว่าท่านเห็นการขุดค้นนะคะที่ปีนังเนี่ยสมัยหินใหม่เนี่ยท่านก็เขียนบรรยายนะคะว่ามีการเจอโครงกระดูกมีอะไรแบบนี้นะคะอันนั้นถือว่าเป็นการเหมือนก็จะเป็นตำราวิชาก่อนประวัติศาสตร์ครั้งแรกในประเทศไทยค่ะพอในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ตั้งแต่พศ 2484 ถึง 2488 เนี่ยนะคะช่วงนี้ก็มีการสร้างทางรถไฟจากไปผ่านกาญจนบุรีไปทางด่านเจดีย์3 องค์นะคะซึ่งระหว่างเนี้ยเขาก็เกณฑ์คนที่เป็นเฉลยเนี่ยมาจากทางใต้นะคะทั้งมาเลเซียและอินโดนีเซียเนี่ยและหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือดร.แวนฮิกเรนนะคะซึ่งก็เป็นเฉลยสงครามแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยท่านก็เป็นคนที่สนใจเรื่องก่อนประวัติศาสตร์ในอินโดนีเซียนะคะเป็นคนเขียนเรื่องก่อนประวัติศาสตร์ในอินโดนีเซียเลยเข้ามาด้วยระหว่างการทำรถไฟเนี่ยเขาก็เก็บไอ้พวกหินกรวดนะคะหินกรวดมาเพื่อทำเป็นหมอนเพื่อจะวางหมอนรถไฟเนี่ยแวนฮิกเรนเนี่ยระหว่างเก็บไปก็เจอเครื่องมือหินกระเทาะนะคะก็บอกว่าอันนี้มันเครื่องมือหินกระเทาะเนี่ยแสดงว่าในประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีร่องรอยของคนที่เก่ามากๆอยู่นะคะเพราะคล้ายกับของที่อินโดนีเซียก็เลยซ่อนไว้นะคะพอซ่อนไว้เนี่ยพอหลังสงครามเนี่ย
ท่านก็เก็บเนี่ยตัวอย่าง6ชิ้นเนี่ยส่งไปที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่พิพิธภัณฑ์ Peabody ทีนี้พอprofessor Movius ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของยุคนี้ยุคหินเนี่ยนะคะพอดูปุ๊บเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นเครื่องมือชุดเครื่องมือที่เรียกว่าหินกระเทาะแบบshopping tool หรือเครื่องมือสับตัดซึ่งเก่ามากนะคะในแอฟริกาเนี่ยก็คือเป็นล้านกว่าปีก็เลยเมื่อแวนฮิกเกอร์รู้อันนี้ก็เขียนนะคะเล่ามาทางเมืองไทยในสยามสมาคมด้วยนะคะทีนี้หลังจากสงครามโลกผ่านไปแล้วเนี่ยสยามสมาคมก็ประสานกับสถานทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทยนะคะก็มีการสำรวจโครงการนี้ชื่อโครงการสำรวจไทยเดนมาร์กนะคะก็เริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ 2503 มาเรื่อยๆจริงๆเนี่ยมีการสำรวจมาก่อนหน้านั้นแล้วตั้งแต่ 2,500 แต่ 2,503 504 นะคะก็เริ่ม 5 6 7 อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มเป็นทางการขุดค้นนะคะแล้วก็สำรวจบริเวณลุ่มแม่น้ำแควน้อยแหล่งโบราณคดีที่สำคัญเนี่ยก็คือแหล่งโบราณคดีถ้ำพระไซโยกนะคะซึ่งพบเครื่องมือหินกระเทาะแล้วก็พบโครงกระดูกของมนุษย์ซึ่งคิดว่าเก่าไปเป็นหมื่นปีนะคะอันนี้1ก่อน2เนี่ยก็คือขุดค้นแหล่งโบราณคดีบ้านเก่าแหล่งโบราณคดีบ้านเก่ามีความสำคัญก็คือในช่วงที่นักเรียนโบราณคดีเนี่ยนะคะเริ่มตั้งคณะโบราณคดี 2498 เนี่ยนักเรียนเตรียมโบราณคดีนักเรียนโบราณคดีรุ่นแรกๆเนี่ยนะคะก็มาฝึกขุดค้นที่นี่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มนะคะเริ่มต้นของการทำงานโบราณคดีแบบที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เป็นระบบสากลคล้ายๆกับทางยุโรปในช่วงนั้นเนี่ยผู้อำนวยการขุดค้นเนี่ยก็คือศาสตราจารย์ชินยูดีนะคะและศาสตราจารย์ชินยูดีเนี่ยท่านก็เมื่อเจอโครงกระดูกเนี่ยท่านก็โทรศัพท์ไปหาศาสตราจารย์นายแพทย์สุดแสงวิเชียรซึ่งเป็นหัวหน้าภาควิชากายวิภาคมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยนะคะบอกช่วยมาดูโครงกระดูกให้หน่อยทีนี้ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์สุดแสงวิเชียรเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่าการขุดค้นกระดูกทำยังไงแต่ว่าท่านได้หนังสือสารสมเด็จเนี่ยแหละตอนที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยบรรยายว่าฝรั่งเนี่ยเขาขุดกระดูกที่ปีนังเนี่ยเขาใช้แปรงแล้วเขาใช้เครื่องมือปลายแหลมขนาดเล็กๆเนี่ยนะคะเหมือนกับไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยในการที่จะแต่งกระดูกแล้วขุดทีละนิดทีละนิดท่านนายแพทย์สุดเนี่ยก็ใช้วิธีนั้นจนฝรั่งที่ขุดก็คือคุณเปียร์โซเรนเซนเนี่ยนะคะตกใจว่าอ้าวเนี่ยรู้ได้เหรอว่าขุดยังไงอะไรอย่างเงี้ยขุดเป็นด้วยงั้นช่วยขุดต่อได้ไหมหลังจากนั้นเนี่ยนายแพทย์สุดแสงวิเชียรเนี่ยก็เลยทำงานตรงนั้นนะคะและโครงการเมื่อเสร็จสิ้นเนี่ยท่านก็วิเคราะห์โครงกระดูกของที่บ้านเก่าทำให้เกิดการศึกษาวิชาตอนแรกกระดูกมนุษย์โครงกระดูกมนุษย์ในภาควิชาโบราณคดีตอนนั้นยังไม่ได้เป็นภาคนักเรียนโบราณคดีเลยต้องเรียนชิ้นส่วนกระดูกนะคะเรียน anatomy แล้วมันก็เกิดความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยมหิดลกับมหาวิทยาลัยศิลปากรในการเรียนกายวิภาคนะคะคือในตอนที่บ้านเก่าเนี่ยนะคะพอท่านอาจารย์หมอสุดศึกษาเนี่ยท่านก็เปรียบเทียบโครงกระดูกของบ้านเก่ากับที่คนไทยในปัจจุบันเนี่ยแล้วท่านก็บอกว่าลักษณะของโครงกระดูกเนี่ยคล้ายกับคนไทยปัจจุบันนะคะในทำนองเดียวกันเนี่ยในเปียร์โซเรนเซนเนี่ยซึ่งเป็นผู้อำนวยการขุดค้นร่วมเนี่ยก็พบที่บ้านเก่าเนี่ยพบหม้อ3 ขาในเปียร์ก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะมีการเคลื่อนย้ายของชาวนาเนี่ยนะคะผู้ที่ทำเกษตรกรรมจากแถวลุมชานวัฒนธรรมลุมชานนะคะมาทางด้านตะวันตกมาทางมณฑลเสฉวนแล้วก็ลงมาทางลุ่มแม่น้ำอิราวดีแล้วมาสู่ตรงนี้คือสันนิษฐานง่ายๆก็คือเขาไม่คิดว่าคนในวัฒนธรรมบ้านเก่าเนี่ยเป็นคนดั้งเดิมมาจากทางเหนือนะคะในช่วงระยะเวลาเดียวกันเนี่ยก็มีทีมของจากมหาวิทยาลัยฮาวายเนี่ยนะคะมาสำรวจในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยแล้วพบแหล่งโบราณคดีโนนนกทานะคะแหล่งโบราณคดีโนนนกทาเนี่ยความสำคัญก็คือเกิดการพบเครื่องมือสำริดและพบเมล็ดข้าวป่า
ทีนี้ในช่วงเวลานั้นเนี่ยการพบสำริดหรือว่าการกำเนิดสำริดเนี่ยคือข้อถกเถียงกันมากมายเลยในโลกว่าทางตะวันออกกลางเขาก็บอกว่าเขาเก่าที่สุดการเจอในประเทศไทยเนี่ยก็ส่งผลให้ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยกลายเป็นแหล่งที่สำคัญซึ่งต่อมาเนี่ยเราจะพบว่ามีการค้นพบแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงทีหลังในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยมหาวิทยาลัยฮาวายก็มีนักศึกษาปริญญาเอกชื่อเชสเตอร์กอร์มันออกไปสำรวจทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศไทยก็คือแถวแม่ฮ่องสอนและขุดค้นแหล่งโบราณคดีเพื่อหาจุดคล้ายๆกับกำเนิดของการเพาะปลูกข้าวนะคะที่ถ้ำเรียกว่าถ้ำผีจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะแล้วก็พบเมล็ดพืชทำให้มีข้อสันนิษฐานนะคะว่าชุมชนสมัยก่อนเนี่ยอยู่ในถ้ำก่อนแล้วอยู่ในที่สูงเหมือนกันเช่นเดียวกันในกาญจนบุรีเนี่ยก็คืออยู่ในถ้ำพระไซโยกก่อนเป็นอยู่ในถ้ำและต่อมาก็คือมีการปรับเปลี่ยนการดำรงชีพกลายเป็นทำกสิกรรมและอยู่ในที่ราบนะคะเชิงเขาแล้วหลังจากนั้นก็คือมาอยู่ในที่ราบจริงๆเหมือนกับแหล่งโบราณคดีโนนนกทาหรือว่าบ้านเชียงทีนี้หลังจากที่มีการค้นพบโนนนกทาแล้วเนี่ยนะคะเชสเตอร์กอร์มันเนี่ยเรียนจบแล้วก็มาสำรวจมีการค้นพบเศษหม้อเนี่ยนะคะที่อยู่บนผิวเป็นสีแดงโดยลูกของทูตอเมริกันหลังจากที่เจอเศษหม้อนะเขาก็ไปให้ดูก็เลยกอร์มันก็เลยมาดูตรงนี้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วกรมศิลปากรเนี่ยขุดค้นก่อนแล้วแล้วกอร์มันก็มาขุดค้นทีหลังเนี่ยนะคะจนเกิดโครงการร่วมมือระหว่างไทยเพนซิลเวเนียเพราะว่ากอร์มันสอนที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียแล้วนะคะทีนี้พอเกิดโครงการไทยเพนซิลเวเนียขุดค้นบ้านเชียงเนี่ยก็จะมีชุดของนักเรียนอีกชุดหนึ่งนะคะของคณะโบราณคดีเนี่ยไปเรียนที่นั่นพอไปเรียนที่นั่นเนี่ยนะคะก็ระบบของการเรียนการสอนโบราณคดีเนี่ยบางส่วนก็จะปรับใช้จากที่ทางของมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียรุ่นนั้นเนี่ยนะคะที่กลับมาเป็นอาจารย์ในภาควิชาโบราณคดีเนี่ยก็มีอย่างอาจารย์สุรพลนาถพินทุนะคะก่อนหน้านั้นก็คืออาจารย์ปฐมฤกษ์เกตุทัศน์ท่านก็สอนอยู่ที่คณะโบราณคดีและอาจารย์พิสิทธิ์เจริญวงศ์เนี่ยก็เป็นผู้อำนวยการโครงการร่วมก็สอนตอนนั้นสอนอยู่ภาคหนึ่งที่ภาควิชาโบราณคดีนะคะนี้ก็คือเป็นเรื่องของบ้านเชียงซึ่งบ้านเชียงก็เป็นแหล่งที่สำคัญมากๆหลังจากบ้านเชียงเนี่ยนะคะก็มีโครงการความร่วมมือไทยโอตาโก้ซึ่งprofessor ชาร์ลส์ไฮแอมเนี่ยนะคะศาสตราจารย์ชาร์ลส์ไฮแอมเนี่ยก็คือเป็นคนที่ทำงานโครงการบ้านเชียงก่อนแล้วก็มาขยายการทำงานทีหลังทีนี้ในความสำคัญของโครงการที่อาจารย์ไฮแอมเนี่ยทำงานคืออะไรก็คือเกิดการส่งคนไปเรียนต่ออีกหลายคนนะคะแล้วก็เกิดการขุดค้นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญเช่นโคกพนมดีนะคะแหล่งโบราณคดีโนนวัดจากโครงการบ้านเชียงเนี่ยนะคะและโครงการโบราณคดีไทยโอตาโก้เนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคณาจารย์จากภาควิชาโบราณคดีเองก็ได้ศึกษาในพื้นที่ที่อาจจะเคยศึกษามาก่อนเช่นในลพบุรีในภาคกลางนะคะหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นอาจารย์สุรพลนาถพินทุเนี่ยนะคะหรือว่าอาจารย์ธนิกเลิศชาญฤทธิ์นะคะสำหรับตัวเองเนี่ยนะคะก็ศึกษาในพื้นที่ต่อยอดจากที่ดร. เชสเตอร์กอร์มันได้เคยศึกษาก็คือในพื้นที่อำเภอปางมะผ้าเพื่อสืบค้นถึงความเป็นมาของผู้คนที่อยู่ในดินแดนประเทศไทยต่อไปค่ะ